วันนี้เราจะมาพูดถึงวัสดุคอมโพสิตที่ใช้ในดอกลำโพงและเหตุผลว่าทำไมถึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้วัสดุคอมโพสิตคือวัสดุที่เกิดจากการนำเรซินหรืออีพ็อกซี่ผสมเข้ากับเส้นใยต่างๆแล้วนำไปขึ้นรูปเป็นกลวยลำโพงเช่นไฟเบอร์กลาสคาร์บอนไฟเบอร์หรือแคปราเมื่อนำมารวมกันแล้วจะได้วัสดุที่มีคุณสมบัติที่มีความแข็งแรงเบาและทนทานซึ่งในดอกลำโพงวัสดุคอมโพสิตสามารถใช้ได้หลายส่วนเช่นขอบสลาวลำโพงแผ่นสไปเดอร์และกลวยลำโพงที่คาร่าโซนิกเราเชี่ยวชาญด้านออกแบบกลวยลำโพงและกลวยลำโพงเป็นส่วนที่มีผลต่อเสียงมากที่สุดกลวยลำโพงก็เหมือนเส้นเสียงของคนเราวัสดุแต่ละชนิดจะสั่นสะเทือนต่างกันทำให้เสียงที่ได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกลวยกระดาษที่เราใช้กันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ทั่วไปแล้วจะมีเพียงชั้นเดียวทำให้ถูกจำกัดประสิทธิภาพในการตอบสนองความถี่และไม่ทนต่อความชื้นและเกิดความเสียหายง่ายหากกำลังขับสูงมากเกินไปเนื่องจากน้ำหนักเบาจึงทำให้ตอบสนองความถี่ย่านเสียงกลางและสูงได้ดีแต่เพราะไม่มีความแข็งแรงการตอบสนองความถี่ย่านเสียงต่ำจึงทำได้ไม่ดีกลวยแบบคอมโพสิตซึ่งจะมีการเคลือบโพลิเมอร์บนพื้นผิวซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกลวยและช่วยปกป้องกลวยจากความเสียหายกลวยลำโพงที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์มีความแข็งแรงและหนักกว่าทำให้มีประสิทธิภาพเสียงย่านความถี่ต่ำที่ดีกว่านี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวัสดุคอมโพสิตจึงเข้ามามีบทบาทมากในการออกแบบกลวยลำโพงเพราะสามารถปรับแต่งชั้นของวัสดุเพื่อให้ได้เสียงตามที่ต้องการกลวยคอมโพสิตมีหลักๆอยู่3แบบ 1. กลวยชั้นเดียว Single Layer มีความหนาใกล้เคียงเท่ากับกลวยกระดาษแต่แข็งแรงกว่าและมีค่าความผิดเพี้ยนน้อยกว่า 2. ชั้น Double Layer จะมีการเพิ่มชั้นที่2ที่ด้านหลังเพื่อเพิ่มน้ำหนักและความแข็งแรงของกลวยลำโพง 3. ชั้น Sandwich Coneเป็นประเภทกลวยที่มักพบในลำโพงระดับไฮเอนด์จากแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำทั่วโลกในกลวยแบบแซนด์วิช3ชั้นกลางหรือเรียกว่าแกนกลางมีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ในกลวยคอมโพสิตตัวอย่างของแกนกลางโดยวัสดุที่นิยมใช้ได้แก่โลหะเซลโฟมที่มีโครงสร้างชนิดพิเศษและฮันนีโคมรังผึ้งซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความแข็งแกร่งให้กับตัวกลวยลำโพงซึ่งจะช่วยลดความผิดเพี้ยนของกลวยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีกำลังขับสูงวัสดุยอดนิยมคือโลหะเซลโฟมคุณสมบัติคือแข็งแรงและน้ำหนักเบาส่วนมากใช้ในวงการยานอวกาศถือเป็นวัสดุแกนที่ดีที่สุดสำหรับลำโพงเกรดพรีเมียมโลหะเซลไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแรงเท่านั้นแต่ยังมีคุณสมบัติทางอะคูสติกที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยโดยจะช่วยลดปัญหาเสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติช่วยซัพพอร์ตจุดพีคและบาลานซ์จุดต่ำของคลื่นเสียงซึ่งหมายความว่ากลวยลำโพงจะสร้างเสียงที่สมดุลและเป็นธรรมชาติมากขึ้นคล้ายกับมี Equalizer หรือ DSP ในตัวโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมทำไมต้องเลือก Kara Sonic Kara Sonic มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปีในการใช้โลหะเซลล์และวัสดุคอมโพสิตในการสร้างกลวยลำโพงคุณภาพสูงเราทำงานร่วมกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเช่น Pro Audio Car Audio Home Audio และงานเฉพาะทางอื่นๆที่ต้องการเสียงคุณภาพระดับมืออาชีพเป้าหมายของเราในการออกแบบลำโพงคือเสียงที่เป็นธรรมชาติและมีความสมดุลเหมือนเสียงจริงจากที่หูเราได้ยินหรือที่เรียกว่า Flat Linear Frequency Response ด้วยกลวยลำโพงจาก Kara Sonic คุณจะได้ยินเสียงเพลงเหมือนกับเสียงต้นฉบับ